เรากำลังคุยกับแม่เธอเรื่องคดี ไม่ต้องห่วงบอกแล้วไงว่าพ่อเราเก่ง ทำไมผู้ใหญ่ชอบทะเลาะกันก็ไม่รู้เนาะ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่นี่แหละ ยิ่งทะเลาะกัน เราไปยุ่งไปบอกให้เขาทำแบบที่เราอยากได้ ไม่ได้หรอก คิดดูขนาดเพื่อนเรา เรายังไปบอกให้เขาทำแบบที่เราต้องการไม่ได้เลย ทำเป็นเก่ง แล้วตอนเธอจะทำยังไง ก็เตรียมใจให้ดีทำตัวให้ดี เอาจริงๆพูดง่ายแต่มันก็ทำยากนะ ใช่ แต่มันคือสิ่งที่เราทำได้ไง แค่นี้พ่อแม่ก็ปวดหัวมากแล้วแหละ คืนให้มาปวดหัวเรื่องเราอีก ก็น่าสงสารพ่อแม่นะ ตั้งใจเรียนเถอะ เหรอแต่เธอคิดเลขข้อนี้ผิดนะ นี่ตั้งใจเรียนแล้วเหรอเนี่ย อุ๊ย ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งออกจากห้องเมธที่โรงแรม ฉันรับไม่ได้ที่เขานอกใจ ฉันก็เลยไม่มีอะไรกับเขาอีกเลย แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรอยู่ดีนะครับ คุณสาก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณ ถือว่าเป็นพยานที่ไม่มีน้ำหนัก ถ้าไปพูดในศาลก็จะโดนพี่พลตีตก แล้วก็จะไม่เป็นผลดีกับฝ่ายเราด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นเหตุผลอื่นจะพอไหมคะ ต้องลองดูก่อนครับ เดี๋ยวผมจะซักคุณแก้ประเด็นเรื่องที่เขาบอกว่าเขาต้องดูแลคุณ ด้วยการแจงเงินเดือนของคุณที่มากกว่าเขาก่อนที่คุณจะลาออก แต่คุณต้องยอมเสียสละลาออกเพื่อครอบครัวของคุณ แต่คุณต้องตั้งสติให้ดีนะครับ พี่พลเขาอัดเราหนักแน่เขาชอบเล่นกับอารมณ์และความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามด้วย ใช่ค่ะ ฉันจำได้ศาลที่แล้วเขาก็ทำพอเจอเข้าจริงๆ ฉันก็อดเครียดไม่ได้จริงๆอะ ถ้าคุณเครียดต่อไปให้ทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ประมาณ 5 นาที แล้วก็ทำสลับข้างกัน จะทำให้คุณสงบขึ้น เพราะว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับสมองแล้วก็ประสาทสัมผัสครับ ไม่น่าล่ะ เวลาที่เราจะสัญญาหรือว่าขอคืนดีเขาถึงได้เกี่ยวก้อยกัน เพราะมันทำให้จิตใจสงบใช่ไหมคะ ผมขอสัญญานะครับ ว่าผมจะทำให้ทุนชนะคดี การที่จำเลยยอมลาออกจากงาน ทั้งที่เงินเดือนสูงกว่าสามีแสดงให้เห็นว่าจำเลยก็ต้องเสียสละชีวิตส่วนตัวเพื่อครอบครัวตัวเองเหมือนกัน หน้าที่ของภรรยาก็เหนื่อยพอๆกับสามีนะครับ แต่กลับไม่ค่อยมีคนเห็นค่า หลังจากที่คุณลาออกจากงานเป็นแม่บ้าน ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างครับ ฉันก็ต้องเลี้ยงลูก ทำความสะอาดบ้าน ทำอาหาร ทำทุกอย่างในบ้านนั่นแหละค่ะ แต่ฉันมีความสุขดีนะคะ แต่แค่บางครั้งก็อดนึกเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนที่ยังทำงานอยู่ไม่ได้ เวลาที่เขาได้เลื่อนขั้น ได้ก้าวหน้า สำหรับฉัน การตัดสินใจที่สำคัญที่สุด คือการเลือกซื้อผักในตลาด ความภาคภูมิใจในตัวฉันมีอยู่เท่านั้น แล้วมันก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ตอนที่ฉันได้รับของขวัญจากสามี เป็นพวกเครื่องใช้ในบ้าน พ
วกหุ่นยนต์ทำความสะอาดบ้าน ที่รีดผ้าไอ้น้ำหรือว่า ชุดเครื่องครัวอะไรแบบนั้นน่ะ ของพวกนั้นทำให้ความภาคภูมิใจของคุณลดลงยังไงครับ ก็เพราะของพวกนั้นมันแสดงให้เห็นว่า นั่นคือคุณค่าที่สามีเห็นในตัวฉันไงคะฉันเป็นแค่คนทำความสะอาดบ้าน เป็นคนซักผ้ารีดผ้า เป็นคนทำกับข้าว เป็นคนเลี้ยงลูก ฉันเป็นเท่านั้นสำหรับเขาค่ะฉันถึงได้รับของพวกนั้น จำเลยซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ ตอนที่ฉันท้องอะค่ะ ฉันก็ซื้อพวกชุดกลุ่มท้อง แต่พอฉันลาออกจากงานแล้ว ฉันก็เลิกซื้อของให้ตัวเองแล้วค่ะ เพราะฉันไม่อยากเป็นภาระของสามี หลังจากลูกชายฉันโตแล้วก็เข้าโรงเรียนแล้วเนี่ย เพื่อนสนิทฉันก็แนะนำให้ฉันกลับไปทำงาน ให้หาเงินได้ด้วยตัวเองอะเขาก็เลยแนะนำให้ฉันไปสมัครงาน ฉันยังจำได้เลยนะคะว่าฉันดีใจมากแค่ไหน ที่ได้งานใหม่ โน้ตอาบน้ำเสร็จยังลูก เร็วพ่อมาถึงแล้ว บัว บัวจะ บัว อะไรของแม่เนี่ย ก็ผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์จะบอกคุณนะเอ้าแล้วนี่ทำอาหารฉลองอะไรกันอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่ารู้เรื่องผมแล้วอ่ะ เรื่องอะไรเหรอ เอ้าก็เรื่องที่ผมจะย้ายไปเป็นรองผู้ว่าจังหวัดวสันต์บุรีไง เดี๋ยวเมธกำลังจะย้ายไปเป็นรองผู้ว่าวสันต์บุรี ฮะ ใช่จ้ะบัว รู้ไหมวันนี้ตอนที่เขาจะประกาศเนี่ยผมลุ้นแทบตายเลยนะ เพราะว่ารอบนี้มีคนที่แต่งตั้งได้เนี่ยแค่30 กว่าคนเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องอบรมอะไรตั้งเยอะกว่าที่จะสมัครได้อะนี่ ต่อจากนี้ไปเนี่ย เราจะสบายแล้วนะบัว เราจะสบายแล้วจ้ะโน้ตลูกโน้ต เดี๋ยวคุยก่อนดีคือไม่เห็นเคยบอกบัวเลยว่าไม่ไปสมัครอ่ะ ก็ผมอยากจะเซอร์ไพรส์คุณกับลูกอ่ะโน้ตลูกพ่อกลับมาแล้ว แม่แล้วแบบนี้เราไม่ต้องย้ายไปวสันต์บุรีกันหมดเลยเหรอ ที่นู่นเนี่ยเขาจะมีบ้านพักให้เรา ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววีคเอนด์นี้เนี่ยเราไปดูกันนะ แล้วก็พาเจ้าน็อตเนี่ยไปดูโรงเรียนใหม่ด้วย แล้วลูกของเราเนี่ยก็จะได้เล่นทะเลทุกวันสมใจอย่างที่มันอยากแล้วนะจ๊ะน็อตลูก ครับพ่อ มาเร็ว ครับ น็อต ครับพ่อ จำได้ไหมที่น็อตเคยบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะเล่นน้ำทะเลทุกวัน จำได้ครับ พ่อทำสำเร็จแล้วลูก จริงเหรอพ่อ ใช่แล้วเราจะได้ย้ายไปอยู่ใกล้ๆทะเลแล้วนี่เดี๋ยววิกเอนด์นี้นะพ่อจะพาแม่กับนดเนี่ยไปดูบ้านพักที่นู่น ครับ แล้วก็แวะเล่นน้ำทะเลซะหน่อยแต่ก็ต้องแวะดูโรงเรียนใหม่ด้วยนะโอเคไหม โอเคครับ โอเค โหแล้วนี่แม่ทำอะไรกินเยอะแยะเลยเนี่ยแล้วเราทำอะไรอยู่ทำไมเพิ่งลงมา อาบน้ำอยู่ครับ ใช่ครับ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้องมี จะสมัครมาเมื่อไหร่ทำไมไม่บอกผม บัวสมัครมาเมื่อวีคที่แล้วอะสาวเขาแนะนำมาบัวก็เลยลองดู วันนี้เขาเรียกบัวไปสัมภาษณ์อะแล้วบัวผ่านแล้วด้วยนะ นี่เขาให้เงินเดือนบัวตั้ง30,000 บาทแน่บัวก็เลยคิดว่าบัวอยากกลับไปทำงานอะจะได้ช่วยแม่ด้วยอีกแรงหนึ่งไง แล้วผมก็ต้องไปอยู่ที่วสันต์บุรีคนเดียวงั้นเหรอ
คุณก็ขอเขากลับมาทำงานกระทรวงเหมือนเดิมไม่ได้เหรอคะ บัว เพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมเนี่ยเลื่อนขั้นไปเป็นระดับผู้บริหารกันหมดแล้วนะ มีแต่ผมที่ยังไม่ได้ย้ายไปไหน เพราะผมเกรงใจคุณกับลูก แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความก้าวหน้าของครอบครัวนะบัว คุณทำเพื่อผมบ้างไม่ได้เหรอ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโบก็ทำเพื่อคุณมาตลอดนะคะโบยอมลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกมาดูแลคุณอ่ะมันยังไม่พออีกเหรอ มันก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ว่าจะเห็นงานกับครอบครัวไหนสำคัญกว่ากัน ฉันยอมรับค่ะว่าฉันผิดหวังมาก หลังจากนั้นเราก็คุยกันน้อยลง มันเหมือนกับว่ามันมีกำแพงระหว่างเราอะมันเลยพานทำให้ฉันไม่อยากจะคุยกับเขา ไม่อยากเจอหน้าเขา นี่เป็นเอกสารที่ยื่นไว้เป็นหลักฐานในคดีครับ ผลตรวจร่างกายของคุณบัวบงกฎที่แสดงว่าเธอไม่ได้มีความผิดปกติที่ทำให้เธอมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ แต่การที่เธอไม่อยากมีเพราะเธอถูกสามีเพิกเฉยละเลยจนส่งผลต่อจิตใจจึงไม่เข้าข่ายมาตราที่ 1516 วงเล็บ 10 ที่ว่าสามีหรือภรรยาที่มีสภาพร่างกายที่ทำให้สามีหรือภรรยานั้นไม่อาจร่วมประเวณีได้ตลอดกาลอีกฝ่ายหนึ่งถึงฟ้องหย่าได้ และการที่จำเลยกับโจทย์แยกกันอยู่ 2 ปีกว่านั้น เป็นเหตุจากการทำงานของโจทย์ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีคำพิพากษาในคดีเดียวกันว่า การแยกกันอยู่เพราะการทำงานไม่สามารถใช้เป็นเหตุแห่งการฟ้องหย่าได้สรุปก็คือโจทย์ไม่มีเหตุผลที่จะสามารถฟ้องหย่าจำเลยได้ตามกฎหมายครับ ตอนที่สามีจำเลยย้ายไปทำงานที่วสันต์บุรีจำเลยได้อยู่ที่นั่นแค่ 6 เดือน แล้วก็พาลูกย้ายกลับมากรุงเทพใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ จำเลยย้ายเพราะลูกต้องหาหมอที่กรุงเทพถูกต้องไหมครับ ค่ะ เพราะถ้าลูกฉันจะต้องไปหาหมอที่กรุงเทพถ้าลูกฉันป่วยมันอันตรายเกินไปค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าต้องพาลูกมาอยู่ที่กรุงเทพเพราะมันสะดวกกว่าปลอดภัยกว่า นี่เป็นเอกสารที่ยื่นเป็นหลักฐานในคดี แสดงให้เห็นว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดวสันต์บุรี มีหมอเด็กที่เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจเหมือนกับที่กรุงเทพถูกต้องไหมครับ แต่หมอประจำของลูกชายฉันอยู่กรุงเทพนี่คะ ฉันไม่อยากให้ลูกต้องมาเริ่มต้นรักษาใหม่ ฉันสงสารลูก หมอเก่งๆมีเยอะแยะนะครับ แต่ครอบครัวของคุณมีแค่ครอบครัวเดียว การที่คุณทำแบบนี้แสดงว่าคุณเลือกหมอมากกว่าเลือกครอบครัว แล้วหลังจากที่คุณกลับมาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว คุณก็ไม่เคยกลับไปเยี่ยมสามีคุณอีกเลย ถ้าสาเหตุของการย้ายคืออาการป่วยของลูกคุณ เมื่อลูกคุณหาย คุณก็ควรจะกลับไปเยี่ยมสามีบ้างนะครับ กรุงเทพวสันต์บุรี ขับรถแค่ชั่วโมงกว่าๆรถติดในกรุงเทพยังนานกว่าเลย แต่นี่คุณกลับไม่สนใจทอดทิ้งให้เขาอยู่คนเดียว สามีที่มีภรรยาแบบนี้เนี่ยน่าสงสารนะครับ ฉันไม่ชอบวสันต์บุรี ฉันอยู่แล้วฉันไม่มีความสุขที่นั่นน่ะ พ่อครับ หืม แต่ว่าบ้านพักเราใกล้ทะเลไหมครับ บ้านพักเรากับทะเลเนี่ยห่างกันแค่ 5 นาทีเองลูก โ
โห งั้นแปลว่านกก็มาทะเลได้ทุกวันเลยสิครับ อ้าวก็ถ้าเกิดโน้ตอยากมาทะเลทุกวันเนี่ยพ่อก็พามาได้ทุกวันแหละ ขอบคุณมากเลยนะคะพ่อ ขอบคุณนะครับ รักลูกไหมครับ ครับ ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นมากเลยครับ นี่ไงถึงแล้วลูก ไหนมากเลยครับพ่อ ได้อยู่ไหมครับ น่าอยู่มากเลยครับ มาดูกันเร็ว ครับ นี่เขาเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเองนะ เข้าไปดูข้างในไหม ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวทะเลกันดีไหมลูก ครับ โอเคครับ เดี๋ยว วันแรกที่ฉันไปถึงที่นั่นพอฉันเห็นลูกมีความสุข ฉันก็คิดว่าฉันตัดสินใจถูก ที่ฉันยอมทิ้งงาน แล้วก็ยอมไปอยู่ที่วสันต์บุรี จนวันที่ฉันเริ่มเห็นสังคมที่นั่น อ้าวสวัสดีค่ะคุณนาย ป้าน่ะอยู่บ้านข้างๆนี่แหละ เห็นมะม่วงหลังบ้านมันสุกกว่าจะเน่าคาต้นเปล่าๆก็เลยมาช่วยเก็บ แล้วคุณนายแต่งกับรองเมธมานานหรือยังคะ ก็10 กว่าปีแล้วค่ะ อ้าว อยู่แต่บ้านเหรอ ไม่ต้องทำงานเลยเหรอ เออก็เมธเขาอยากให้อยู่ดูแลบ้านดูแลลูกอะค่ะ สบายดีนะพ่อเนย รองเมธเขาเงินเดือนเยอะ เดือนหนึ่งถึงแสนไหมล่ะ ขอตัวก่อนนะคะ พอดีทำงานค้างไว้อะค่ะ ผักพวกนี้มาจากสวนลุง คุณนายเอาไว้ทำกับข้าวให้รองเมียนกินนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณ คนกันเองครับ คุณนาย เดือนหน้าที่จะมีงานกาชาติพระสันบุรีอ่ะ ผมอยากได้ล็อกใหญ่ๆด้านหน้า แต่จองไม่ทัน คุณนายให้รองเมียนช่วยลุงหน่อยสิ น้ำหอมจากอังกฤษค่ะ ป้าให้ลูกชายที่มาฝากคุณบัว นี่เขาเพิ่งเรียนจบรัฐศาสตร์จากออกฟอร์ดมาค่ะ ถ้ารองเมธต้องการคนช่วยทำงานบอกป้าได้นะคะ ลูกชายป้าพร้อมค่ะ ขอบคุณป้าแววมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าโบคงรับไว้ไม่ได้จริง ๆ ค่ะ พอฉันไม่รับของเขาบ่อย ๆ ชาวบ้านก็พากันซุบซิบนินทา ว่าคุณนายรองผู้ว่ายิง ไม่คบค้ากับใคร จนหลาย ๆ ครั้งเข้า สามีฉันก็เริ่มหงุดหงิดกับเรื่องเหล่านี้ คุณไม่ได้ไปปฏิเสธชาวบ้านเขาแบบนั้นเลยนะบัว เขามีน้ำใจเอาของมาให้เราเราควรจะรับเอาไว้ เขาให้เราเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากได้คืนจากเราไงแม่รับไปก็ลำบากใจแล้วก็เป็นหนี้บุญคุณกันเปล่าๆแล้วสุดท้ายนะ ถ้าเราทำไม่ได้แบบที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะหาว่าเราหลอกลวงได้อีก คิดเยอะไปไหมบัว ต้องคิดสิเมธเราควรช่วยเขาเพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา ไม่ใช่ช่วยเพราะเขามาเอาใจเรา และนี่ไงแทนที่จะเลือกคนจากความสามารถกลับไปเลือกเพราะสนิทกันน่ะบ้านเมืองมันถึงได้ไม่พัฒนาสักที ไม่ต้องซีเรียสถึงขนาดนี้ก็ได้ ก็ บัว พูดไป ที่นี่มันคืออนาคตของผม แล้วถ้าเราจะอยู่ที่นี่ แล้วต้องการเติบโตเนี่ยแล้วคุณจะอยู่ให้เป็น คำพูดของสามีในวันนั้น มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกแย่กับสังคมที่นั่น ฉันรู้สึกว่าที่นั่นมันไม่ใช่ที่ของฉัน ออกงานด้วยกันแต่ละครั้ง ฉันก็แค่ทำหน้าที่ภรรยาก็เท่านั้นน่ะ ตามสิบัว ท่านรองท่านผู้ว่าให้เชิญ อ๋อ ทุกท่านด้วยนะครับ ได้ครับอันนี้มา
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนฤมลค่ะ เป็นภรรยาของท่านสรพงษ์เรียกพี่ว่าพี่มนก็ได้ค่ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ ดูน้องบัวไม่ค่อยสนุกเลยนะคะ คือบัวแค่ไม่ชินกับงานแบบนี้นะคะ ไม่ชินหรือว่าไม่ชอบ ไม่เป็นไรค่ะ บอกพี่ได้นะคะ พี่ไม่บอกน้องเมธหรอก ก็หนักไปทางไม่ชอบค่ะ น้องโบคงต้องทำใจหน่อยนะคะ เพราะว่างานผู้ว่ากับรองผู้ว่าเนี่ยไม่เหมือนกับคนอื่น งานพบปะสังสรรค์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นงานเหมือนกัน เป็นงานนอกเวลานะคะท่านผู้ว่าย้ายมาแล้วหลายจังหวัดเนี่ยพี่มนต์คงจะชินแล้วใช่ไหมคะ มีบางอย่างที่พี่ไม่ชินแล้วก็ไม่ชอบ แต่ก็ดีนะคะที่นานๆจะได้ออกงานร่วมกันทีนี่หมายความว่าท่านผู้ว่ากับพี่มนต์ไม่ได้อยู่ด้วยกันที่นี่เหรอคะพี่อยู่กับลูกที่เชียงใหม่ค่ะพี่จะมาร่วมงานท่านก็แต่ว่าเป็นงานสำคัญเท่านั้นแหละเอาเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ท่านผู้ว่าโอเคเหรอคะเขาชอบซะมากกว่าแต่พี่ก็ว่าดีนะคะห่างกันจะได้ไม่รู้เรื่องกันมากไม่มีเรื่องให้ทะเลาะกันพี่มนต์ทำใจได้ยังไงคะเนี่ยพี่ก็ปิดตาข้างหนึ่งไงคะการทำแบบนี้ทำให้พี่มีความสุขมากกว่าอีกหน่อยน้องบัวอาจจะต้องฝึกทำบ้างนะคะหลังจากวันนั้น ฉันก็พยายามทำความเข้าใจ แล้วก็ทำใจกับงานของเขา จนถึงวันที่ ฉันเจอเรื่องที่ฉันรับไม่ได้ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไม บอกเลยว่าท่านนี่สุดยอดจริงๆครับ ตอนแรกนึกว่าจะนานกว่านี้แต่ว่า คนช่วยกันทำงานก็สำเร็จ ให้บทนะครับผมเติมให้ครับ ขอบคุณมากคุณบัวมาครับนี่หมูมะนาวครับฝีมือของภรรยาผมครับ คุณบัวครับ น้ำแข็งหมดแล้วครับ อุ้ยไม่ต้องคุณบัว เดี๋ยวพี่ไปเอาให้เนี่ยคุณบัวทำกับข้าวมาทั้งวันแล้วเหนื่อยแย่ ไม่เป็นไรพี่พาบัวก็ทำได้อยู่นะใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะขอบคุณมากจ้ะจัดไปไหม คุณจันทร์ ค่ะ ขอหมูมะนาวผมหน่อยสิจ๊ะ ได้เลยค่ะท่าน ตัดได้ไหม ขอโทษนะคะท่าน ไม่เป็นไร จานนี้ซุ่มซ่ามอย่าถือสาเลยนะคะ ไม่เป็นไรแล้วไว้ค่อยทำโทษทีหลัง เขามอง ถ้าติดใจฝีมืออาหารของบัวเนี่ยมากันได้บ่อยๆเลยนะครับ โอ้ยินดีค่ะยินดีค่ะ ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยบัว คุณจันเนี่ยเขาก็เป็นเด็กท่านผู้ว่า เด็กนี่หมายถึงเมียน้อยเหรอ นี่อย่าไปพูดแบบนี้ให้ใครเขาได้ยินนะ แต่ท่านผู้ว่ากำลังนอกใจภรรยาอยู่นะเมธ โอ้โห มิน่าล่ะ พี่มนต์ถึงได้ไปอยู่กับลูกที่เชียงใหม่ นี่ความจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ว่ากับเมียเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วนะ แต่มันก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณจันหรอก ก่อนที่ท่านจะมาอยู่ที่เนี่ย ตอนท่านรับราชการอยู่ที่อื่น ท่านก็เคยมีเด็กคนอื่นมาก่อน ก็คงมีคนอยากดูแลท่านเยอะ ท่านเป็นคนใจกว้างน่ะ นี่เมธ ฮะ แบบนั้นเขาเรียกว่าใจกว้างเหรอเมธเขาเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์ขนาดภรรยาตัวเองหักหลังได้เลย แล้วกับชาวบ้านอ่ะ จะไม่ยิ่งทำยิ่งกว่านี้อีกเหรอ นี่มันไม่เหมือนกันนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะ
มันเรื่องส่วนตัวยังไงเมธเอาเมียน้อยมาเป็นเลขาเนี่ยนะ เงินเดือนที่ได้ก็ต้องมาจากภาษีของประชาชนถูกไหมทำไมทุกคนโอเคกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องแบบเนี้ยมีชู้เนี่ยผิดวินัยราชการไม่ใช่หรอ โอ้โหบัวนี่ อยู่ดีจะมาโกรธมาคือเป็นแค้นแทนเมียผู้ว่าเนี่ยนะนี่นอนเถอะนะครับ ผมเหนื่อยแล้ว มันไม่ถูกต้องอ่ะ ตอนนั้นฉันหนึ่งเข้าใจ ว่าทำไมภรรยาท่านผู้ว่า ถึงให้ฉันปิดตาข้างหนึ่ง คุณไม่พอใจกับชีวิตและสังคมที่วสันต์บุรีเลยเลือกที่จะกลับมาอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ ก็คุณก็ได้ยินแล้วนี่ ว่าสังคมที่นั่นมันเป็นยังไงอะคุณยังจะคิดว่าฉันควรจะชอบที่นั่นอีกเหรอ แต่คุณก็ควรจะอดทนเพื่อสามีและลูกไม่ใช่เหรอครับ แยกกันอยู่แบบนั้น แสดงว่าคุณไม่สนใจเลยว่าสามีของคุณจะเหงา จนมีคนอื่นใช่ไหมครับ แล้วคุณคิดว่าถ้าฉันอยู่กับเขา เขาจะไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ คุณเป็นจำเลย มีหน้าที่ตอบคำถาม ไม่ใช่ตั้งคำถามครับ ไม่ค่ะ ต่อให้อยู่ด้วยกัน มันก็ไม่มีอะไรการันตีหรอกว่าเขาจะไม่นอกใจ ตอบแค่ว่า สนใจหรือไม่สนใจครับ ไม่สนใจ แล้วการมีเพศสัมพันธ์สำคัญกับชีวิตคู่ของคุณไหมครับ สำคัญค่ะ แต่มันยังมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า อย่างความรัก ความเข้าใจ การให้อภัย และที่สำคัญที่สุด คือความซื่อสัตย์ที่สามีภรรยาควรจะมีให้กัน แล้วตอนที่คุณแต่งงานกับเขา คุณได้บอกสามีคุณไหมครับว่า คุณต้องการแค่คนรัก เข้าใจ ให้อภัย และซื่อสัตย์กับคุณเพียงคนเดียว ถึงแม้ว่า คุณจะไม่ยอมมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเขาก็ตาม ถ้าคุณบอกเข้าไปแบบนั้น ผู้ชายคนไหนจะแต่งงานกับคุณ ขอค้านครับ ผมถอนคำพูดก็ได้ ผมหมดคำถามนะครับ มาทำไม แม่มาเอาของ แล้วทำไมไม่บอกฉันก่อนอะ ทำไมต้องบอกล่ะก็นี่ก็บ้านเมธวันนี้สนุกดีเนอะ อะไร ก็ที่เธอยอมให้ฉันไปฟังเรื่องเธอกับเมธมันยิ่งทำให้ฉันเห็นว่าเมธเขาเป็นผู้ชายที่น่าสงสารแค่ไหน มีเมียไม่ได้เรื่อง แต่ก็ยังทนอยู่ได้ตั้งนาน ไม่ใช่แค่เขาที่ต้องทน ฉันก็ต้องทน ขอให้เธอทนได้มากกว่าฉันแล้วกัน แน่นอน เพราะว่าฉันกับเมธเราไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยความอดทน เราอยู่กันด้วยความรักดูไว้ซะด้วย แม่ว่าหลังจะมาบอกบัวก่อนนะ ทุกอย่างไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้องเก็บเอาไว้หรอกนะ บัวเอาไปขายแล้ว แต่มันไม่ได้ราคาไงบัวก็เลยเก็บเอาไว้เตือนสติตัวเอง เก็บไปให้หมดเลยนะ จะได้ไม่ต้องมาบ่อย ก็ไม่แน่หรอกบัว อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้ที่ต้องย้ายออกจากบ้านเนี้ย
ขอโทษนะครับ ผมเห็นประตูบ้านเปิดทิ้งไว้ นี่คุณมาได้ไงอ่ะ คุณสาโทรไปบอกให้ผมมาดูคุณนะครับ พอดีเพื่อนไปตีแบดกับเพื่อนข้างบ้าน ของฝากครับ คุณโอเคไหม เย็นนี้เมธพาออนลินมาที่นี่ โชคดีนะ ที่นดไปค่ายอะคุณดื่มเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ไม่เป็นไรครับ ฉันนี่เห็นแก่ตัวจังเลยเนาะอยู่บ้านเขา แต่ฉันกลับไล่เขามาเก็บของออกจากบ้านอะไม่ได้ทำหน้าที่เมียที่ดี แต่กลับหวังให้เขาเป็นสามีที่ดีของฉัน นี่ถ้าเมธรู้ว่า ถ้าเขารู้ก่อนว่ามันจะเป็นแบบนี้เขาแต่งงานกับฉัน ก่อนแต่งงาน ไม่มีใครรู้หรอกนะครับ ว่าชีวิตจะเจอกับอะไร คุณบัวอย่าโทษตัวเองเลยนะครับ การเป็นเมียที่ดี แล้วก็การเป็นแม่ที่ดีเนี่ยมันยากจังเลยนะคะ คุณรู้ไหมฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ จริงๆแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้ชอบทำกับข้าว ฉันไม่ชอบทำงานบ้าน แต่พอฉันแต่งงานแล้ว ฉันก็ต้องทำ พอฉันมาเป็นแม่ ฉันก็โดนคาดหวังอีกว่าให้เป็นแม่ที่ดี ดูแลลูก ดูแลสามี แล้วก็ยังต้องดูแลตัวเอง ห้ามปล่อยตัวเองโทรมห้ามแก่ ห้ามอ้วน แล้วก็ห้ามขาดเรื่องบนเตียงอะฉันก็ไม่ได้อยากให้มันขาดอะแต่ฉันเห็นแม่มีคนอื่นอะฉันเห็นแม่นอนกับคนอื่นฉันก็ทำใจนอนกับเขาไม่ได้ แล้วสุดท้าย มันก็กลายเป็นฉันที่บกพร่อง คุณบัวไม่ต้องไปฟังคนอื่นหรอกนะครับ ฉันไม่ได้ตายด้านนะ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ด้วยวิธีนี้นะครับ ฉันขอโทษนะคะ ท
คือฉันไม่เคยเป็นแบบนี้อะฉันไม่ควรทำแบบนี้กับคุณเลยอ่ะ คือฉันขอโทษจริงๆ ฉันก็แค่อยากให้คนอื่นรู้ว่า ฉันก็เป็นเหมือนผู้หญิงทุกคนน่ะ ฉันเป็นเหมือนผู้หญิงคนอื่นทั่วไปอะคุณเข้าใจไหมฉัน ที่คุณเป็นมันดีอยู่แล้วนะครับ คุณบัว คุณบัวครับ คำพูดท่านผู้ว่านี่น่าเชื่อถือมากทำให้ศาลคิดว่าบัวบงกฎเป็นแค่เมียเห็นแก่ตัวที่ทอดทิ้งสามี ซึ่งเป็นข้าราชการน้ำดีทำงานหนักเพื่อชาวบ้าน นี่เท่ากับว่าถ้าเกิดผมชนะคดีเนี่ย ผมก็จะสามารถมีสิทธิ์แบ่งสินสมรสเองได้ใช่ไหม ตามกฎหมายทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาอยู่คนละหมวดกับการสิ้นสุดแห่งการสมรสครับ มีบางคดีที่ศาลอาจจะมีคำสั่งมาในคำพิพากษาเลย แต่ก็ไม่เคยมีว่าถ้าฟ้องหย่าชนะ จะได้รับสิทธิ์ในการแบ่งทรัพย์สินแต่ผู้เดียวศาลจะแบ่งสินสมรสคนละครึ่ง แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าอะไรคือทรัพย์สินก่อนสมรสหรือทรัพย์สินส่วนตัว ก็ให้ถือว่าเป็นสินสมรสไว้ก่อนครับ ขออนุญาตนะคะ ของขวัญจากท่านชัดชัยมาส่งแล้วค่ะบอส ขอบคุณมาก สักครู่นะครับ ครับท่าน ผมได้รับแล้วครับ ยินดีครับท่าน เย็นนี้พบกันที่ร้านครับ คุณชัดชัยนี่ใช่คนเดียวกันกับว่าที่รัฐมนตรีช่วยหรือเปล่าคะ ครับ ก็คดีสินบนที่เป็นข่าวนะครับ ผมเพิ่งเคลียร์ให้ท่านเสร็จ ส่วนมากแล้วเนี่ยลูกความไม่อยากเสียเวลาขึ้นศาลหรอกครับ จบง่ายๆในห้องไกลเกลี่ยได้ดีที่สุด แต่คดีฉันขอยากๆแล้วก็แรงๆแล้วกันนะคะ ยิ่งถ้าทำให้บัวบงกฎเป็นลมกลางศาลได้ คุณเลือกรถคันใหม่ไปได้เลย จัดให้ครับ